มหาโคสิงคสารสูตรว่าด้วยป่าโคสิงคสารวันจะพึงงามด้วยภิกษุเห็นปานไรท่านพระสารีบุตรได้กล่าวกับท่านพระมหากัสสปะดังนี้ว่าท่านกัสสปะเราขอถามท่านกัสสปะในข้อนั้นว่าป่าโคสิงคสารวันเป็นสถานหน้ารื่นรม ราตรีแจ่มกระจางไม้สาละบานสะพรั่งทั่วต้นกลิ่นคล้ายทิพย่อมฟุ้งไปท่านกัสปะป่าโคสิงคะสาลวันจะพึงงามด้วยภิกษุเห็นปานไรท่านพระมหากัสปะกล่าวว่าท่านสารีบุตรภิกษุในพระศาสนานี้ตนเองอยู่ในป่าเป็นวัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้อยู่ในป่าเป็นวัดด้วยตนเองเที่ยวบินทบาทเป็นวัดและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้เที่ยวบินทบาตเป็นวัดด้วยตนเองถือผ้าบังสุขุณเป็นวัดและกล่าวสรรเสริญ <cium Ciao. S 1> คุณแห่งความเป็นผู้ถือผ้าบังสุขุณเป็นวัดด้วยตนเองถือไตรจีวรเป็นวัด และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผู้ถือไตรจีวรเป็นวัดด้วยตนเองเป็นผู้มีความปรนารถนาน้อย it, และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความเป็นผ <right> ู้มีความปรารถนาน้อยด้วยตนเองเป็นผู้สันโดษและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความสันโดษด้วยตนเองเป็นผู้สังัดและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความสงัดด้วย ตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลีและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความไม่คลุกคลีด้วยตนเองเป็นผู้ปรารบความเพียรและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งการปรารบความเพียรด้วยตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความถึงพร้อมด้วยศีลด้วยตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสมาธิ และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความถึงพร้อมด้วยสมาธิด้วยตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วย era, ปัญญาและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความถึงพร้อมด้วยปัญญาด้วยตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติและกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความถึงพร้อมด้วยวิมุตติด้วยตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิมุตติยานทัศน์ และกล่าวสรรเสริญคุณแห่งความถึงพร้อมด้วยวิมุตติยานทัศนะด้วยท่านสารีบุตรป่าโคสิงค์าสารวันพึงงามด้วยภิกษุเห็นปานนี้แลจบมหาโคสิงคสารสูตร